สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับลูกค้าแจ้งว่าไอ้น้ำไม่ออกนะครับเครื่องเปิดติดปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวทำการเทสเครื่องเปิดเครื่องดูก่อนครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับตัวนี้ได้ยินเสียงในส่วนของตัวโซเลนอยด์วาล์วทำงานนะครับแต่ไม่มีไอ้น้ำออกมาที่หน้าเตาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเทสหาสาเหตุอาการเสียนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับ2-3 ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เครื่องเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาถอดในส่วนของตัวจุกปิดหม้อต้มนะครับตัวนี้หม้อต้มด้านในไม่มีน้ำออกมาเลยนะครับจะพาเทสหาสาเหตุอาการเสียนะครับทำการเสียบปลั๊กตัวเครื่องนะครับจากนั้นทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องนะครับสังเกตหม้อต้มนะครับตรงนี้มีไอน้ำออกมานะครับก็แสดงว่าในส่วนของตัวหม้อต้มร้อนนะครับเราได้ยินเสียงในส่วนของตัวปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับแต่สังเกตนะครับไม่มีน้ำออกมาในส่วนของตัวหม้อต้มเลยนะครับก็แสดงว่าปั๊มไม่สามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มเพื่อต้มให้เกิดเป็นไอน้ำได้นะครับทำการปิดเครื่องก่อนนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าปั๊มน้ำไม่สามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้นะครับเวลาเราเทสนะครับให้เราเทน้ำเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับเพื่อให้ระบบของตัวเครื่องทำงานได้นะครับเดี๋ยวเรามาทำการเทสกันเลยครับอันดับต่อไปนะครับให้เราเทน้ำเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับน้ำประมาณครึ่งแก้วนะครับไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับทำการปิดในส่วนของตัวจุกให้เรียบร้อยนะครับเราจะเทสว่าในส่วนของตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับจากนั้นทำการเปิดตัวเครื่องนะครับตอนนี้หม้อต้มเริ่มต้มน้ำเลยนะครับเดี๋ยวรอไฟหน้าเครื่องหยุดกระพริบก่อนนะครับเครื่องพร้อมใช้งานเดี๋ยวทำการกดปุ่มจ่ายน้ำอีกรอบหนึ่งครับสังเกตในส่วนของตัวหน้าเตารีดนะครับตอนนี้มีไอน้ำออกมานะครับขณะที่ในส่วนของตัว LED หน้าเตาตรงนี้นะครับยังไม่หยุดกระพริบนะครับเริ่มมีน้ำออกมานะครับ
ตัวนี้ก็แสดงว่าในส่วนของตัวโซลานอยด์วาล์วนะครับตัวนี้ปิดไม่สนิทด้วยนะครับทำให้น้ำรั่วออกมาที่หน้าเตานะครับโดยที่เรายังไม่ได้กดปุ่มใดๆของตัวเครื่องเลยนะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับตอนนี้ไอ้น้ำออกแล้วนะครับวาล์วน้ำก็ทำงานนะครับจากการวิเคราะห์อาการเสียเบื้องต้นก่อนทำการแกะภายในตัวเครื่องนะครับมีอะไรเสีย2 ชิ้น 1. ปั๊มน้ำไม่สามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้ 2. โซลานอยด์วาล์วเสียวาล์วน้ำค้างปิดไม่สนิททำให้น้ำรั่วที่หน้าเตารอให้เครื่องเย็นก่อนครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะพาแกะเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำและก็โซลานอยด์วาล์วครับด้านในตัวเครื่องหลังจากที่เครื่องเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาแกะภายในตัวเครื่องนะครับมีน็อตทั้งหมด6 ตัวนะครับเราจะนำในส่วนของตัวฐานปั๊มออกก่อนนะครับให้นำในส่วนของตัวไขควงแบนนะครับนำในส่วนของตัวโครงบนออกครับนำสายแพร่ออกก่อนครับนำสายท่อน้ำออกก่อนครับผมจะพามาถอดเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับเดี๋ยวทำการขันน็อตออกก่อนนะครับน็อตทั้งหมด4 ตัวนะครับนำสายท่อยางออกก่อนนะครับนำในส่วนของตัวสายแพรออกก่อนนะครับ
จากนั้นถอดสายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกครับนำปั๊มน้ำออกมาด้านนอกครับจากนั้นถอดในส่วนตัวแคมล็อกสายนะครับตัวนี้ผมจะใช้แคมล็อกสายตัวเดิมนะครับใช้ในส่วนของตัวไขควงแบนนะครับใส่ในส่วนของตัวครีมจิ้งจกนะครับดึงถอยหลังนะครับส่วนตัวท่อยางเข้าหม้อต้มนะครับใส่ในส่วนของตัวไขควงแบนตัวใหญ่นะครับถอดในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกจากวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้แคมล็อกสายตัวเก่านะครับสามารถนำกลับมาใช้งานได้นะครับตัวนี้คือปั๊มน้ำตัวใหม่นะครับที่สั่งซื้อมาจากบริษัทนะครับตัวยางสีดำตรงนี้จะไม่มีมานะครับเราจะถอดเอายางตัวสีดำนะครับของตัวเก่ามาใส่ตัวใหม่นะครับใส่ยางที่เราถอดออกมาเข้าไปในตัวใหม่นะครับแล้วเราก็จะใส่ในส่วนของตัวแคมล็อกสายนะครับที่เราถอดออกมานะครับไซส์ตัวเดิมนะครับส่วนตัวท่อยางเข้าหม้อต้มนะครับตัวนี้เราจะคลายในส่วนของตัวผ้าเทปออกก่อนนะครับใส่ฐานปั๊มน้ำสองข้างนะครับตามที่ผมวงไว้นะครับทำการกดให้เข้าที่นะครับจากนั้นใส่สายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับจากนั้นใส่ท่อยางปั๊มน้ำเข้าไปในหม้อต้มนะครับทำการพันผ้าเทปสีขาวนะครับจากนั้นใส่ในส่วนตัวแคมล็อกสายครับจากนั้นใส่ครีมหนีบแคมล็อกสายให้แน่นครับ
จากนั้นเราจะมาใส่ในส่วนของตัววงจรเข้าที่ให้เรียบร้อยครับสายท่อน้ำสีขาวนะครับใส่ในส่วนของตัวพลาสติกบางแทงน้ำนะครับทำการยึดน็อตอีก2 ตัวครับยึดน็อตที่บอร์ดอีก2 ตัวครับใส่สายเซ็นเซอร์น้ำครับใส่ยางสีขาวครับใส่ในส่วนตัวสายเซ็นเซอร์ครับใส่สายแพรครับจากนั้นผมจะพามาเปลี่ยนในส่วนของตัวโซเลนอยด์วาล์วครับถอดสายไฟที่โมเดลในส่วนของตัวโซเลนอยด์วาล์วนะครับถอดตัวแคมล็อกสายครับนำท่อยางออกจากวาล์วครับตัวนี้ค่อยๆเอาออกนะครับอย่าทำให้แตกนะครับเพราะชิ้นส่วนนี้ขายผมสายท่อน้ำนะครับก่อนทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวโซเลนอยด์วาล์วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันก่อนครับว่าโซเลนอยด์วาล์วตัวนี้รั่วจริงหรือเปล่านะครับผมจะสายในส่วนของตัวสายท่อยางนะครับจากตัวปั๊มตัวเก่านะครับเสียบเข้าไปในรูนะครับ ตรงนี้ผมจะทำการเป่าลมด้านนี้นะครับ ถ้าเสียจริงลมจะต้องออกมาฝั่งนี้นะครับ ผมจะลองเป่าสายท่อยางอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงดูนะครับ สรุปนะครับในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับ ตัวนี้ปิดไม่สนิทจริงๆนะครับ เป่าแล้วมีลมออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเปลี่ยนในส่วนของตัวโซเลนอยด์วาล์วออกจากวงจรนะครับ
ในการถอดโซลานอยด์วาล์วออกจากวงจรนะครับเวลาเราหมุนมานะครับตัวโซลานอยด์วาล์วจะติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตรงกลางนี้นะครับจะไม่สามารถถอดได้นะครับมันมีวิธีการถอดด้วยกัน2แบบนะครับ1เอาในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกก่อนนะครับค่อยหมุนในแบบที่2นะครับให้ถอดในส่วนของตัวหัววาล์วออกก่อนนะครับทำการหมุนในส่วนของตัววาล์วนะครับจากนั้นใส่ปัจแจนะครับหมุนในส่วนของตัวคอยวาล์วก่อนนะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวคีมล็อกนะครับแล้วทำการหมุนนะครับจากนั้นทำการหมุนวาล์วออกนะครับถอดในส่วนของตัววาล์วออกจากวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้คือวาล์วน้ำตัวใหม่นะครับที่เราสั่งมาจากบริษัทนะครับก่อนที่เราจะใส่ในส่วนของตัววาล์วเข้าไปในวงจรนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแยกในส่วนของตัววาล์วน้ำออกจากกันก่อนนะครับหมุนในส่วนของตัวคอยล์ออกก่อนนะครับจากนั้นผมจะพาแยกในส่วนของตัววาล์วออกจากกันนะครับ
ใส่ในส่วนของตัวไขควงนะครับแย่เข้าตรงรูนะครับใส่ในส่วนของตัวประแจเลื่อนนะครับทำการดันไขควงนะครับไปด้านหน้านะครับแล้วทำการหมุนในส่วนของตัววาล์วออกนะครับตัวนี้จะเป็นเกลียวนะครับแล้วก็จะมีลูกยางกันน้ำรั่วนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นลูกยางปิดให้วาล์วสนิทนะครับตัวสีดำนะครับผมจะพามาดูว่าไอ้น้ำสามารถผ่านในส่วนของตัววาล์วน้ำได้ยังไงนะครับฝั่งนี้นะครับจะต่อเข้ากับหม้อต้มแรงดันสูงนะครับช่องน้ำนะครับและฝั่งนี้จะทะลุกับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับซึ่งเป็นช่องแรงดันน้ำนะครับและออกมายังช่องตรงกลางนะครับช่องที่เป็นวงกลมนะครับและออกมาฝั่งนี้นะครับเพื่อให้น้ำออกไปยังหน้าเตานะครับโดยปกตินะครับจะมีในส่วนของตัวลูกซักนะครับก็คือตัวนี้นะครับด้านบนจะเป็นในส่วนของตัวลูกยางนะครับลูกยางด้านบนนี้นะครับจะซ้ายปิดในส่วนของตัวช่องตรงกลางนี้นะครับที่เป็นวงกลมนะครับปิดเพื่อไม่ให้เปิดไอ้น้ำนะครับโดยใช้ในส่วนของตัวสปริงนะครับสปริงตัวนี้ดันไว้นะครับกับส่วนท้ายของวาล์วนะครับดันไว้อย่างนี้นะครับโดยปกติแล้วฝั่งใหญ่ฝั่งนี้นะครับจะไม่ทะลุกับฝั่งเล็กนะครับเมื่อมีการป้อนไฟเข้าที่ตัวคอยวาล์วนะครับก็คือวาล์วตัวนี้นะครับคอยวาล์วตัวนี้ก็จะทำการเหนี่ยวนำนะครับดึงในส่วนของตัวลูกซักนะครับถอยหลังทำให้วาล์วน้ำเปิดนะครับและให้ไอ้น้ำสามารถไหลจากช่องใหญ่นะครับมายังช่องเล็กอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับหลักการทำงานมีแค่นี้นะครับส่วนวาล์วน้ำตัวเก่านะครับตัวลูกยางนะครับตรงกลางนี้ครับตัวนี้สึกเลยนะครับขาดเลยนะครับทำให้ไม่สามารถปิดในส่วนของตัววาล์วได้นะครับก็คือปิดไม่สนิทนะครับปิดฝั่งนี้ไม่สนิทนะครับก็ทำให้ไอ้น้ำออกตลอดนะครับส่วนที่ทำให้ไอ้น้ำซอบตันและไอ้น้ำไม่ออกนะครับก็คือช่องน้ำช่องเล็กนะครับตรงกลางซึ่งถ้ามีคราบหินปูนเกาะเยอะนะครับไอ้น้ำก็จะออกน้อยแต่ถ้าในส่วนของตัวคราบหินปูนปิดสนิทเลยไอ้น้ำก็จะไม่ออกนะครับและสาเหตุที่ทำให้ในส่วนของตัววาล์วน้ำค้างอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือช่องตรงกลางนี้นะครับมีหินปูนเข้ามานะครับทำให้วาล์วน้ำตัวนี้ไม่สามารถปิดสนิทนะครับก็จะทำให้วาล์วน้ำค้างและน้ำก็จะไหลออกฝั่งนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวจะพาใส่วาล์วน้ำเข้าไปในวงจรหม้อต้มครับทำการหยอดในส่วนของตัวกาวล็อกเกลียวก่อนนะครับหลังจากหมุนวาล์วน้ำให้ตึงมือแล้วนะครับเดี๋ยวทำการหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นใส่วาล์วอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วทำการหมุนให้แน่นนะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวคอยนะครับ
สายประแจหมุนให้แน่นอีกรอบหนึ่งครับจากนั้นหมุนเข้าที่ให้เรียบร้อยครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวท่อยางครับใส่ในส่วนของตัวแคมล็อกสายครับใส่สายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วครับใส่สายเซนเซอร์ครับเป็นอันเปลี่ยนปั๊มน้ำและโซเลนอยด์วาล์วเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวทำการประกอบเครื่องอีกรอบหนึ่งครับใส่ในส่วนของตัวสายแพรครับใส่ในส่วนของตัวสายท่อน้ำครับอย่าลืมใส่นะครับถ้าไม่ใส่น้ำรั่วนะครับจากนั้นทำการยึดน็อตให้เรียบร้อยครับหลังจากที่เราประกอบในส่วนของตัวโครงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะมีน้ำออกมาตรงจุกหม้อต้มหรือเปล่านะครับเมื่อเราเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำเข้าไปในวงจรใหม่แล้วนะครับทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องครับสายในส่วนของตัวแก้วนะครับรองไว้ก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับหม้อต้มจะทำการต้มน้ำนะครับจะเริ่มมีไอน้ำออกมานะครับและปั๊มน้ำก็จะเริ่มทำงานนะครับเริ่มมีน้ำออกมาแล้วนะครับถ้าเทสได้อย่างนี้ก็แสดงว่าปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้นะครับเดี๋ยวทำการเทสเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เราเปลี่ยนปั๊มน้ำตัวใหม่เข้าไปในวงจรนี้นะครับตัวนี้ปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้นะครับเดี๋ยวเราทำการเปิดเครื่องลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องครับเดี๋ยวรอไฟด้านหน้าหยุดกระพริบก่อนนะครับ
ตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับตอนนี้เครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับสรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการไอน้ำไม่ออกไอน้ำค้างหน้าเตานะครับมีอะไรเสีย2ชิ้นนะครับตัวแรกปั๊มน้ำเสียนะครับตัวที่2โซเลนอยด์วาล์วเสียนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ